แร็กนาร็อตบอกวีรบุรุษชาวไวกิ้งในตำนานมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่าครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS เล่าเรื่องนะครับวันนี้จะมาพูดถึงแร็กนาร็อตบอกแล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆเกี่ยวกับไวกิ้งนะครับที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนหรืออาจจะเคยรู้มาบ้างนะครับแล้วก็จะพูดถึงวาลคิลลี่เป็นลูกน้องของเทพโอดินที่พาชาวไวกิ้งเนี่ยตอนตายเนี่ยไปสู่วัลฮัลลาเพื่อต่อสู้ในแร็กนาร็อกนั่นเองนะครับวันนี้จะมาพูดถึงตอนต้นเลยเอาวาลคิลลี่ไว้ที่หลังแล้วกันนะครับเอาแร็กนาก่อนบุคคลในตำนานชาวไวกิ้งเนี่ยมีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับตัวเขาครับแต่ก็ยังไม่ได้มีหลักฐาน 100% ว่าเขามีตัวตนจริงหรือเปล่าหรือถ้าผมข้อมูลตกผิดพลาดยังไงตกหล่นไปท่านผู้ชมคอมเมนต์ได้นะครับแร็กนาร็อตบอกเนี่ยถูกกล่าวในตำนานนอร์สแล้วก็บันทึกในประวัติศาสตร์บางฉบับเขาถูกอธิบายว่าเป็นนักรบนะครับนักรบชาวไวกิ้งที่มีชื่อเสียงในช่วงศตวรรษที่9ซึ่งเป็นพ่อของนักรบไวกิ้งชื่อดังอีกเช่นอีวาไร้กระดูกบียอนไอรอนไซด์นะครับหรือฮวิตเซิร์กนะครับซิกเรตอายูสเน็กชื่ออะไรเนี่ยแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานยืนยันว่าแร็กนามีตัวตนอยู่จริงแต่ว่าประวัติศาสตร์เชื่อว่าเรื่องราวของเขาอาจเป็นการรวมตำนานของนักรบไวกิ้งหลายคนเข้าด้วยกันหรือเปล่าแร็กนาร็อตบอกในตำนานไวกิ้งประมาณนี้นั่นเองแร็กนาร็อตบอกนะครับเป็นนักรบแล้วก็อาจจะไม่รู้ว่าเป็นกษัตริย์ไวกิ้งในตำนานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นกษัตริย์ไหมไม่แน่ใจนะครับเชื่อว่าเขามีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่8ที่9ก็ราวประมาณคริสตศักราช750ถึง850แม้จะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชัดเจน 100% นะครับว่ามีจริงๆต้นกำเนิดของแร็กนาเนี่ยบันทึกทางตำนานกล่าวว่าแร็กนาอาจเป็นลูกชายของกษัตริย์ชาวสวีเดนเดนมาร์กอะไรแบบนี้นะครับคำว่าร็อตบอกเนี่ยแปลว่ากางเกงขนสัตว์ครับหรือกางเกงที่มีขนปกคลุมซึ่งมาจากเรื่องราวในตำนานว่าเขาเนี่ยใส่กางเกงที่เคลือบด้วยขนสัตว์เพื่อป้องกันงูพิษครับส่วนวีรกรรมในตำนานของแร็กนามีอะไรบ้างการแต่งงานกับโลเทียครับก็ว่ากันว่าเขาเคยแต่งงานกับโลเทียหญิงนักรบซึ่งเป็นนักรบหญิงที่กล้าหาญและเป็นแม่ของลูกชายคนแรกของเขาต่อมาก็หย่ากับเธอนะครับแล้วก็ไปแต่งงานใหม่กับเจ้าหญิงชื่ออัสล็อกซึ่งเป็นแม่ของลูกชายที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์เช่นอีวาไรกระดูกบิยอนไอรอนไซด์วิเซิร์กแล้วก็ซิกรุดการบุกปล้นอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสครับแร็กนาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำไวกิ้งที่กองทัพบุกโจมตีอาณาจักรอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสเขาเคยบุกปารีสในปีคริสตศักราช845นำทัพไวกิ้งข้ามแม่น้ำแซนนะครับและทำให้กษัตริย์ชาวผู้หัวล้านเนี่ยต้องจ่ายค่าไถ่เพื่อให้ชาวไวกิ้งออกจากเมืองมีตำนานว่าเขาเคยพยายามตั้งรกรากในอังกฤษแต่ว่าล้มเหลวนะครับถามว่าเขาเคยแพ้หรือเปล่าเรื่องราวในตำนานกล่าวว่าแร็กนาเนี่ยเดินทางไปบุกอังกฤษอีกครั้งด้วยกองกำลังเพียงเล็กน้อยแต่ถูกจับโดยกษัตริย์เอลล่าแห่งนอร์ทัมเบียเอลล่าเนี่ยโยนแร็กนาลงไปในหลุมที่เต็มไปด้วยงูพิษซึ่งเป็นจุดจบของเขานั่นเองแน่นอนว่าเกินจุดจบมาก่อนแต่ยังไม่จบ EP นี้นะครับจุดจบประมาณนี้แหละถ้าท่านผู้ชมผมเล่าเรื่องนี้เหตุผลก็คือผมไปดูซีรีส์ใน Netflix มานะครับชื่อตรงๆเลยไวกิ้งแล้วก็มีในตำนานเนี่ยเท่มากนะครับในหนังนี่สนุกมากผมแนะนำให้ไปดูนะก่อนตายนะครับเขากล่าวประโยคสุดท้ายที่มีชื่อเสียงว่าลูกชายของข้าจะแก้แค้นให้ข้าหลังจากเขาเสียชีวิตนะครับลูกชายนะครับอีวาไร้กระดูกนะครับบิยอนไอรอนไซด์แล้วก็พี่น้องเนี่ยรวมทัพไวกิ้งขนาดใหญ่นะครับไปบุกอังกฤษและแก้แค้นเอลล่าแร็กนามีตัวจมจริงหรือเปล่าสรุปไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดบอกก่อนแต่นักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าเรื่องราวของเขาอาจเป็นการรวมตัวกันของนักรบชาวไวกิ้งเช่นนักรบไวกิ้งในไอร์แลนด์หรือผู้บุกปารีสใน845นะครับในคริสตศักราช845อะไรแบบนี้เนาะมีชื่อเสียงจากการบุกอังกฤษอาณาจักรยุโรปอื่นๆนะครับอันนี้คือบทสรุปเนาะลูกชายของเขาเนี่ยรวมทัพเพื่อล้างแค้นไม่แน่ชัดว่าเขาเนี่ยเป็นไม่รู้ว่าการรวมตัวนี้ก็เป็นเรื่องราวของนักรบไวกิ้งหลายคนหรือเปล่าหรือเป็นลูกของเขาหรืออะไรเรื่องของแร็กนายังคงเป็นหนึ่งในตำนานไวกิ้งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังสือภาพยนตร์ซีรีส์เยอะแยะมากมายที่ผมพูดไปทีนี้จะมาวิเคราะห์แร็กนาในพาร์ทจิตวิทยาบ้างแร็กนาเนี่ยเป็นไซโคพาธหรือเปล่าหรือแค่ผู้นำที่กล้าหาญที่เขาไปประสบความสำเร็จขนาดนั้นได้แร็กนาเนี่ยถูกเล่าขานว่าเป็นนักรบที่ฉลาดกล้าหาญแล้วก็ไม่เกรงกลัวสิ่งใดท่านผู้ชมลองนึกภาพตามฉลาดกล้าหาญและไม่กลัวซึ่งก็ไม่รู้จริงไหมด้วยนะแต่ถ้าจริงถ้าในมุมจิตวิทยาลักษณะก็ของเขาเนี่ยคล้ายๆแบบไซโคพาธที่มีฟังก์ชันสูงนะครับแปลว่าบุคคลที่มีพฤติกรรมต่อต้านสังคมขาดความเห็นอกเห็นใจและมักไม่รู้สึกผิดต่อการกระทำของตนส่วนไฮฟังก์ชันสูงอะไรเนี่ยคือคนที่มีลักษณะแบบไซโคพาธแต่สามารถปรับตัวและใช้เสน่ห์เพื่อความสำเร็จในสังคมได้คุณสมบัติของไซโคขอแพ้กับลิ้นพัน
จะคายกระเดื่องมาแล้วเมื่อกี้คุณสมบัติของไซโคพาธตามหลักจิตวิทยาก็มีเสน่ห์โน้มน้าวใจคนเก่งแล็กนาเนี่ยสามารถรวบรวมกองทัพไวกิ้งและสร้างพันธมิตรได้เขาต้องมีสกิลนี้ใช่ไหมไม่กลัวอันตรายหรือผลลัพธ์ที่เลวร้ายมันมีอะไรคนไหนที่ไม่กลัวอันตรายถูกไหมครับเขากล้าบุกปารีสแล้วก็อังกฤษโดยไม่ลังเลขาดความเห็นอกเห็นใจหรือเปล่าเขาฆ่าศัตรูได้อย่างไร้ความปราณีแล้วก็ใช้กลยุทธ์ที่โหดเหี้ยมเขาฉลาดและปรับตัวเก่งแล็กนาเนี่ยใช้เล่ห์เหลี่ยมมากกว่ากำลังเช่นการวางแผนรบที่เหนือชั้นครับแล็กนาอาจจะไม่ได้เป็นไซโคพาธเต็มตัวเนาะแต่เขาอาจมีลักษณะแบบ Machiavellian leadership ผู้นำที่ฉลาดเจ้าเล่ห์และใช้เล่ห์กลเพื่อให้ได้อำนาจคือเป็นผู้นำที่ใช้เสน่ห์นะครับอย่างเช่นประธานาธิบดีบางท่านอะไรแบบเนี้ยบางครั้งก็โหดเหี้ยมแต่ก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนวิเคราะห์จากพฤติกรรมของแล็กนาในตำนานนะครับยกตัวอย่างการบุกปล้นและต่อรองที่ปารีสในคริสตศักราช845เนี่ยเขาเป็นอัจฉริยะหรือโหดร้ายเขานำทัพบุกปารีสแล้วก็แทนที่จะสู้จนตัวตายใช่ไหมอันนั้นมันคือค่าบ้าคลั่งไงเขาบีบให้กษัตริย์ฝรั่งเศสต้องจ่ายค่าไถ่ให้เขา 7,000 ปอนด์1,000 ปอนด์นี่ไม่ใช่หมายถึงค่าเงินปอนด์นะแต่เป็นน้ำหนักปอนด์นะครับหมายถึงน้ำหนักตีก็ประมาณ 3.2 ตันเทียบเป็นมูลค่าในปัจจุบันก็ประมาณ90 ล้านบาทไทยนั่นเองแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่นักรบที่บ้าคลั่งใช่ไหมแต่ว่าเป็นนักยุทธศาสตร์ที่รู้จักประเมินความเสี่ยงหรือเปล่าถ้าเขาเป็นแบบพวกบ้าคลั่งนักรบโหดเหี้ยมจริงเขาน่าจะปล้นแล้วก็เผาเมืองฆ่าทิ้งไปเลยหรือเขาทำแต่ไม่ได้มีหลักฐานก็ไม่รู้นะอันนี้บอกก่อนนะครับแต่เขาโอเคเอาเป็นว่าเขาปล้นแล้วเขาก็ไปใช่ไหมแต่เลือกที่จะใช้แบบขอผลลัพธ์ตอบแทนมากกว่าแทนที่จะไปโหดร้ายทีนี้จะมาพูดถึงความกล้าของเขาปล่อยให้ถูกศัตรูจับท่านผู้ชมเชื่อไหมแล็กนาเนี่ยปล่อยให้ศัตรูจับนะบ้าบินหรือคิดล่วงหน้าก็ไม่รู้นะมีเรื่องเล่าว่าแล็กนาจงใจยอมให้กษัตริย์เอลล่าแห่งนอตทัมเบียเนี่ยจับเพื่ออะไรครับท่านผู้ชมจะให้กษัตริย์ที่เป็นศัตรูกับเราจับเพื่อนะครับเพื่อเขาจะทดสอบตัวเองว่าเขาเนี่ยจะตายอย่างนักรบไวกิ้งหรือไม่ What ก่อนตายเนี่ยเขาบอกว่าลูกชายของข้าจะแก้แค้นให้ข้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยแหละครับถ้ามองในแง่จิตวิทยาถ้าทำจริงๆนะนี่คงเป็น narcissistic grandiosity เลยนะครับหรือเชื่อมั่นตัวเองแบบชิบหายไววอดนะครับต้องอยากที่จะเป็นตำนานอ่ะและดันได้เป็นจริงๆด้วยนะครับไม่งั้นผมไม่รู้ผมจะมาพูดถึงเขาทำไมใช่ไหมแล็กนาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอันติฮีโร่หรือเปล่าตัวละครที่ไม่ใช่ฮีโร่แบบขาวสะอาดอ่ะคือไม่ใช่ฮีโร่แบบเป็นคนดีล้วนอ่ะแต่เป็นความโหดร้ายหรือเล่ห์เหลี่ยมก็มีแต่ก็มีเป้าหมายที่คนเข้าใจได้ถ้าพูดในเชิงภาพยนตร์หรือวรรณกรรมเขาก็มีลักษณะคล้ายกับตัวละครแอนตี้ฮีโร่เอาอะไรดีวอเตอร์ไวท์ใน Breaking Bad ไหมครับฉลาดวางแผนเก่งพร้อมทำทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมายต่อให้สิ่งนั้นมันจะดูแบบบ้าบอก็ตามนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เอาเป็นตำนานเลยโอดินใช่ไหมในตำนานนอร์สของเขาเองเลยมีปัญญาสูงสุดแต่ก็เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมใช่ไหมโอดินแล็กนาอาจไม่ใช่ไซโคพาธเต็มตัวเขาอาจจะเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ใช้กลยุทธ์ในการวางแผนเพื่อบรรลุเป้าหมายที่พร้อมจะใช้ทั้งเล่ห์เหลี่ยมและความโหดร้ายเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการถ้าท่านผู้ชมฟังอย่างนี้เรานึกถึงใครก็อาจจะตามนั้นเพราะว่าคนแบบนี้มีมากมายแล็กนาคืออะไรในมุมมองจิตวิทยานะครับฉลาดแล้วก็มีวิสัยทัศน์มีลักษณะของยุทธศาสตร์ไม่ใช่แค่นักรบเลือดร้อนถ้าต้องสรุปแล็กนาอาจจะเป็นการใช้เล่ห์เหลี่ยมกลยุทธ์ทางการเมืองและสงครามอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเป้าหมายโดยไม่ลังเลที่จะใช้วิธีรุนแรงด้วยหรือหลอกลวงหากมันนำไปสู่ชัยชนะหรือความสำเร็จนะครับมากกว่าที่จะเป็นไซโคพาธบ้าคลั่งที่ได้มาพูดถึงกลยุทธ์ทางอาหารของเขาบ้างแล็กนาเนี่ยในไวกิ้งเนี่ยการบุกเหนือก็เรียกนะการบุกไม่ใช่บุกเหนือสิการบุกที่เหนือชั้นนะครับอีกกลยุทธ์หนึ่งแล็กนาใช้ก็คือสงครามกองโจรทำลายคนอื่นได้ในสภาพแวดล้อมที่ฝั่งนั้นมีเยอะก็ทำลายได้นะครับคือเขาซ่อนตัวไงโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพพวกเขาจะไม่ต่อสู้ในสนามรบแบบดั้งเดิมแต่กลับเลือกใช้วิธีการโจมตีแบบซุ่มโจมตีนั่นเองหรือการหลอกล่อศัตรูให้ตกหลุมพรางพวกเขาจะซ่อนตัวอยู่ในป่าแล้วก็โจมตีอย่างรวดเร็วนะครับก่อนจะหายตัวไปในความมืดทำให้ศัตรูไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะถูกโจมตีเมื่อใดการใช้กลยุทธ์นี้ทำให้ไวกิ้งสามารถเอาชนะศัตรูที่มีทัพเยอะกว่าหรือดีกว่าหรืออะไรแบบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากแล้วก็ยังทำให้พวกเขารู้จักการใช้พื้นที่แล้วก็การเคลื่อนไหวที่มีความคล่องตัวสูงนะครับอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่แล็กนาและทหารไวกิ้งใช้ในการสร้างความกลัวให้กับศัตรูก็คือนะครับเรื่องการแสดงพลังอย่างรุนแรงแล้วก็ไร้ความปราณีในการบุกทัพแต่ไม่เพียงแค่การต่อสู้ที่โหดเหี้ยมเท่านั้นทำให้ศัตรูกลัวเนาะการใช้ภาพลักษณ์แล้วก็สร้างความตระหนกเป็นส่วนสำคัญในยุทธศาสตร์ของพวกเขานะครับไวกิ้งจะใช้การประจักษ์ตัวในแบบที่ทำให้ศัตรูรู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถหนีหรือเอาชนะได้อย่างเช่นเมื่อแล็กนาบุกไปที่เมืองหนึ่งเขามักจะแสดงท่าทีแบบโหดร้ายโหดเหี้ยม
รวมถึงการทำลายล้างอย่างรุนแรงในช่วงแรกซึ่งไม่รู้ว่าเขาอาจจะชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพื่อทำให้ศัตรูรู้สึกถึงความสิ้นหวังแล้วก็ยอมแพ้โดยที่ไม่ต้องสู้ก็ได้นะกลยุทธ์นี้ไม่เพียงแค่ช่วยให้ไวกิ้งเนี่ยสามารถเอาชนะศัตรูได้อย่างง่ายดายเนาะแต่ยังสร้างความกลัวที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ทำให้พวกเขายังคงเป็นเจ้าแห่งสงครามในยุคนั้นการใช้กลยุทธ์แบบนี้ก็เป็นตัวอย่างในการคิดล่วงหน้าครับและการใช้ประโยชน์จากทุกแง่มุมของสงครามเพื่อให้ได้ชัยชนะในแบบที่ไม่มีใครคิดหรือคาดถึงที่จะมาพูดถึงวาคิลลี่บ้างครับเป็นตัวละครในตำนานนอร์สซึ่งเกี่ยวกับเทพนิยายของชาวไวกิ้งแล้วก็มีบทบาทสำคัญในความเชื่อแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสงครามของการต่อสู้ในโลกของชาวนอร์สวาคิลลี่เนี่ยไม่ได้เป็นเทพเจ้าจริงๆโดยตรงเนาะแต่เป็นบริวารของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในศาสนาและก็ตำนานนอร์สโดยเฉพาะของเทพโอดินนั่นเองคือพูดง่ายๆเป็นบริวารของเทพโอดินเทพเจ้าผู้ปกครองแอสการ์ดและเป็นเทพแห่งการสงครามความตายและการต่อสู้เนาะตำนานของวาคิลลี่เนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงก็คือวาคิลลี่เนี่ยถูกอธิบายว่าเป็นนักรบหญิงผู้มีอำนาจสูงในบรรดานักรบหญิงในตำนานนอร์สโดยหน้าที่หลักของพวกเธอก็คือการเลือกนักรบผู้กล้าหาญที่จะเสียชีวิตในสงครามและพาพวกเขาไปยังวันฮัลลาก็คือพูดง่ายๆว่านักรบชาวไวกิ้งเนี่ยพร้อมจะไปตายเพื่อที่วาคิลลี่จะมาเลือกตัวเขาไปสู่วังที่สวยงามบนแสงสวรรค์อะไรประมาณนี้นะครับในวันฮัลลาเนาะซึ่งเป็นที่อยู่ของนักรบผู้ยิ่งใหญ่หลังจากที่พวกเขาตายในการต่อสู้เนาะวันฮัลลาเนี่ยเป็นสถานที่เทพโอดินและก็นักรบผู้กล้าในตำนานที่ได้รับเกียรติให้ไปต่อสู้นะครับที่แลกนาล็อกแล้วก็มันแปลว่าวันสิ้นโลกนะครับวาคิลลี่จะเลือกนักรบนะครับที่เสียชีวิตอย่างกล้าหาญเท่านั้นนะถ้าใครอยากจะไปวันฮัลลาวิ่งเข้าไปแล้วแบบเชือดคอตายนี่ไม่ได้นะครับต้องต่อสู้อย่างกล้าหาญนะถึงจะโดนเลือกนะครับในสนามรบโดยพวกเธอเนี่ยจะขี่ม้าบินไปยังสนามรบเพื่อคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมไปยังวันฮัลลาเมื่อเลือกแล้วนะครับพวกเธอก็จะพาผู้ที่ตายเนี่ยไปยังวันฮัลลาซึ่งเป็นที่พักสุดท้ายของเหล่านักรบผู้กล้าในชีวิตหลังความตายนั่นเองวาคิลลี่ยังมีบทบาทในการทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลนะครับฝึกฝนเหล่านักรบในวันฮัลลานะครับผ่านการสอนทักษะการต่อสู้การเตรียมตัวเพื่อรบในวันสิ้นโลกก็คือแลกนาล็อกนั่นเองนะครับการแสดงภาพของเขาเนี่ยวาคิลลี่มักจะถูกแสดงในตำนานนอร์สว่าเป็นหญิงสาวที่สวมชุดเกราะแล้วก็ถือหอกถือดาบเธอในขี่ม้าและมีปีกด้วยซึ่งเป็นการแสดงถึงการบินแล้วการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วบางครั้งยังถูกพรรณนาว่าเป็นนักรบที่สง่างามมีลักษณะทั้งที่น่าสะพรึงกลัวและในบางกรณีก็เต็มไปด้วยความเมตตานะครับวาคิลลี่อยู่ในช่วงเวลาประมาณยุคไวกิ้งศตวรรษที่8 ถึง 11โดยเฉพาะในช่วงยุคกลางตอนต้นที่ชาวนอร์สเริ่มเผยแพร่ศาสนาแล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับเทพเจ้าในตำนานนอร์สนะครับวาคิลลี่มีการกล่าวถึงในอีดานะครับซึ่งเป็นกลุ่มของหนังสือโบราณที่บันทึกในตำนานเรื่องเล่าบทกวีเกี่ยวกับเทพเจ้าเนี่ยครับวาคิลลี่เนี่ยเป็นตัวละครในบทบาทในการรบโดยที่เธอจะเลือกผู้ที่มีความกล้าหาญที่สุดไปวันฮัลลาวาคิลลี่ในบทบาทวรรณกรรมนะครับวาคิลลี่มีการกล่าวถึงในบทกวีของสแกนดิเนเวียหลายบทนะครับที่รวบรวมเรื่องราวต่างๆของเทพเจ้านอร์สในบทกวีเหล่านั้นเนี่ยวาคิลลี่มักจะถูกแสดงเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเทพโอดินเนาะแล้วก็ทำหน้าที่ต่างๆนานาเกี่ยวกับการคัดเลือกนักรบที่จะพาไปนักรบจากพื้นดินเนาะนอกจากนี้วาคิลลี่ยังปรากฏในวรรณกรรมดนตรีนะครับในงานของนักประพันธ์ชื่อดังเยอะแยะมากมายถึงสุดท้ายและคำว่าแลกนาล็อกเนี่ยก็มาจากภาษาเก่าแห่งนอร์สซึ่งเป็นภาษาโบราณที่ใช้ในแถบสแกนดิเนเวียในสมัยโบราณนะครับคำนี้ก็ประกอบไปด้วยแลกนาเนี่ยการตัดสินของราชาหรือโชคชะตาของราชาอะไรเงี้ยส่วนล็อกก็แปลว่าชะตากรรมหรือเหตุการณ์ใหญ่ๆนะครับดังนั้นคำว่าแลกนาล็อกเนี่ยจึงหมายถึงการทำลายของราชาหรือชะตากรรมของโลกนั่นเองซึ่งในความหมายของตำนานนอร์สเนี่ยเป็นวันสิ้นโลกหรือเหตุการณ์ที่นำไปสู่การทำลายโลกแล้วก็การต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างเทพเจ้าแล้วก็ศัตรูของพวกเขาซึ่งนำไปสู่การสร้างโลกใหม่ในตำนานนอร์สนะครับแลกนาล็อกเป็นเหตุการณ์แห่งการสิ้นสุดที่จะมีการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างเทพเจ้าเช่นเทพโอดินแล้วก็ศัตรูของพวกเขารวมถึงสัตว์ประหลาดและสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายโดยผลลัพธ์ก็คือการทำลายล้างโลกและก็เริ่มต้นใหม่ในภายหลังนั่นเอง